กอกดีๆนี่ ไอ้โมเฮาให้ไปกันนะบอดี้ดูเอามากูโอ้โหบ่มงก็จะเต็มทุ่งเลยนะเต็มนี่จะเอาทุ่งอันนี้เลยเป็นดูโอ้บุ้ยล้างน้ำโอ้บุ้ยเมื่ออีกทุ่งนะคมหน่วยนี่เอาโลมาเถอะน้องเก็บสโลเลยนะอยู่กันเลยไปโว้ยเฮาอันนี้ใส่มะกรูดเลยเนาะดูมาโอ้ก้อยเมื่อมันจะเป้โลนฟากทงไหมโลนป่วยโลนใช่ก็เด้ออันอยู่รูปนี้นะคักเทนอันอยู่โมนี่เป็นเนาะไอ้บูไปถอยน้องมาตัวอาบมาไปบังตัวปลาอีน้องบอกสาวจับตัวปลาสาวไปจับทึกตัวงูไอ้จับไปมือจับสะเห็นแต่ขี้มันปะเลยเกือบจนว่าฆ่าเกือบขาดเลยเลี้ยนน่ะจะเรียนดูขึ้นมาเลยขึ้นนี้ให้เอาป้ายนี้ไม่รอนี่เอาลงมาแล้วยังมาซัดดีกันได้เมื่อเต็มเป่าก็มาซักเสื้อเออเต็มเป่าก็เดี๋ยวเป่าโชว์สวัสดิ์เป่าเต็มแล้วก็มาทอกเต็มก็มาทอกน้ำมันเนาะจีได้ไล่ก็ได้กกมันอันนั้นไม่ได้กกมันอ่ะก็ได้มะกูอันนี้เนาะมะกูเนาะนั่นเด้อค่อยๆเนอะมือสิงกิ้งของมือนำกันมือซาๆเขาซึ่งนะมือกระดานน้องมะกูนะคือว่าเป็นขี้ไก่มะกูอันนี้ไม่อ่ะมะกูเลยบ่ซะเลยเอาไปล้างน้ำเอามะกูเยียบเลยเอาเยียบนี่แนวท่านซอยเห็ดนี่ไปไปไปเชิงเลยได้เลยดีเก็บได้ดีผมอุ้ยหนาวหมดแล้วเนาะแม่ไปเดียวเชื่อเขาย่องดีไล่เด็ดดูแล้วสวยนี่นะสวยนี่คำลายดูก่อนลิ้นขี่เมื่อเขาจำนั่นเลยครับเนี่ยบันทึก พวกยังดิบบุได้ยังถึงเด้ไปกินไปถึงก่อนเอามันเต็มทั้งคนเข้าไปเบอร์ใหม่เป็นน้ำเดี๋ยวขึ้นทางนี้ดูจริงๆขึ้นมาหินนี่ยูคนไหนมึงกูนะซื้อเลยไปนั้นไหมทายใครอยู่นั้น
ไอ้เนี่ยเตยอยู่กับลายไอ้เต็มเลยมึงก็ยิเต้บวนรักแวะกลับไปแล้วผมไปกางกับกูนะ ไปกังกับไหน กังกับ ไปตีไอ้โบ ไปเอา ไปแล้วจำเลี้ยงมันนอนคนจะนำเสียงเล่เลยนะ มือทางน้ำฮ้อนไหน เอาเขามานำ มือกับมือพอแล้วบร้อนแล้วลงซื้อนี้นะ โอ้ไอ้บุญเนี่ยเสีย ค่อยลงไปป้าท่งกูจะจับมึงลงไปก่อนจับต้นไม้สไลด์ลงเสือ เฮ้ยโมค่อยลุกจะไปค่อยไอ้มองมาโอ้ซ้ำจะมองซัดเลยนะโอ้ยแล้วก็เอาอันนี้สไลด์ไปเสือฮัลโหล แกจิโร่อันบีโลนะ บ่อยบ่ แม่พี่ความมันมึงเก็บเลย ไปกันยู แสดงนางแดงเยอะ ไปนำกันเอา ไปกินชื่อยกเชี่ย เดี๋ยวมึงตำบังนะแม่ก็พ่อมีสองบัง ยกขึ้นเลยนะยกติดได้แล้วแดกไปดิบ่อื่นเท่ากับว่าเข้าทายดังไฟยุกไปดูยุกข้างหน้าเถอะเถอะ ดังเส้นไหนน้องเลยนะ ใช่เจ้าบุกเกี่ยวไปดังหน้าจุดท่าน บัดข้าวปั้นมีเฟืองเราไปดินกองเฟืองเนาะดินมักปัดเนาะดินมักกิลี ไอ้ ละกาลูกกองเฟื่องเลยนะ แน่เป็นดีดัก คอหักเสมอ โอ้ผมคุ้นนำนะ เดี๋ยวจะควายลุกมารอ ช่วงมึงดิเอาช่วงมากันแม่เฮ้ยมันเป็นอันนี้กระไดแล้วกิงอันเป็นตั้งเรียนแล้วมันหักออกไอ้น้ำดำเด็ดเลยล่าแล้วเพชรเด็ดเจอไอ้โอ้ยโบพอแล้วละตั้งได้ทั้งกี่ดีเนาะนับ2 4 72หน่วย73พอลอย200บนเตนี่เนื้อ200บนเตเงือกสั่งมันกูตกบ่โม่ดำเบิ่งมากูเห็นแท้เห็นแน่เห็นแท้มากูมันตกสตาร์ทโต๊ะนี่เลยเละแล้วมาเก็บตืมเก็บกระทะลูกกอยตากมันทักร้อนกิ่งตากสักกระเดือน้อยก็คงบ่โม่สำน้ำมันเนาะเดี๋ยวเราบันนี้ถ้าแต่มันแห้งเราก็ยังเอาไปจี้ไฟแล้วก็กินเนาะกูสิมีบอลจอดเตะ จอด เรื่องยังมาจอดไหนไดโอแม่
น้องตักเราไหมเนี่ยสักเครื่องไปโรงเรียนนะ ขาดสักเครื่องนะเสื้อหนาว บอยมันตักมากูนะใจคงบ่อยๆผมไล่กินมื้อเช้าเด้ถ้าแต่มันแห้งแล้วก็ยังเป็นเกะเนาะ อีเมย์เฮอเมเซียวขวดเนาะมื้อนี้เนาะสิขวดเด้อก ดปลาลาบ เฮ็ดลาบปลาเบิ่งวาด เสื้อขาดปูม เสื้อทหารดิ มาเบิ่งดูเสื้อทหารน่ะ ผมไม่เสื้อทหาร เบิ่งนี่ดู คนลาว มาแล้วแม่ ลองแล้วโมน่ะ แม่แม่ มาแล้วไปมา แม่ เบิ่งแม่เบิ่งมื้อหน้ามื้อบ่มื้อ เดี๋ยวมึงมาเห็นไอ้จ่องอยู่กองนะยิ้มไหมจะยิ้มแต่บุมีเขียว เบิ่งอีจองเป็นพี่นะเด้อจองนะพี่อุ้ยยานพี่เว้ยพี่ขี้ยานอุ้ยขี้ยานเฮ้ยไปละขี้ยานน่ะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะแม่มาเซ่ตอนเช้านะตัดเลยนะบุตัดตะปีอ่ะบัดมาบ่มาบ่ยันบริซื้อเสียบบ่ เสียบ แม่น้ำอ้อยแม่น้ำอ้อยน้ำหวานแม่คำก้อย เสิร์ฟน้ อืม ำเสียบดี เสียบแท้น้ำตุ่ม จังเกลือ เฮ็ดเด้อมาเต้นเด้อเบิ่งดูเฮ็ดน่ะเด้อเฮ็ดน่ะเด้อ นี่อะไรยังเห็ด บ่ยังเฮ็ดนาน เห็ดอันว่าเห็ดนะ โทนี่มาอันเด้อโทนี่มาท่องเที่ยว นี่ตัดเครื่องเลยดูเห็นไว้เลยดูแล้วเดือกระเช็ดมันมือว่าสันมา แล้วเดือกระเช็ดมันมือนี่พอแล้ว
đưa cho con nữa trước mắt con nữa โอ้โห ขอตก เฮ้มันทางนาไล่ดิ หอนลายบอ ปันเด้อ หอนเป็นเด้อ พอดีแกงหวานแกงข้มบ้านข้มบำรุงจับดูคือมันอ่อนนะเนี่ยมันจะเดินมาเนี่ยไม่กระโดดเอาบุกอัน กินน้ำเดียวมันเลย สบายดีไหมมามูกินน้ำข้อน่ะมันเสียวเห็ดเสียดเนาะไป ส่งถ้วยแหละวัด ส่งเพลครึ่ง trong suối luôn เดินสิเราแม่ อันเด็กนี่บุกินเราดิบ แม่ ก็มาขึ้นมาเนี่ยมา cùng cùng อันนั้นต้มล้างๆมันดูดให้เขาน่ะที่เอากำเสียบว่ามือเป็นว่าวันนี้จะกินข้าวมือ ถ้าวันนี้ไหมเดี๋ยวเราจับไหวอยู่เมื่อมาจับไหวอยู่ดันมันจะ Ôi, cho quả là phớt nó lông thì sao nó đây หัวโค้งมันเบิร์ Sao mà cho người làm chi ง่ายอย่างตั้งเลยไอ้บ๊อบ ไปไอ้นี่เดี๋ยวเร็ว เป็นตัวยาวสิว่าเมื่อกี้วิน เนาะได้ซ้ำเป้าแล้วเนาะทำไมแต่50เป้าเนาะปีนี้ก็ปีกายเป็นอะไรเขานา ก็คือเก้า ปีเก้าเนาะ ปีกายกัน40 เก้าปีนี้ได้50ก็คือเก้า
หลายกว่าปอนึงจบแค่นี้ นี่มายังมาพอดีมาบุเห็ดหรือมาทีการนี่เห็ดในเว้ยมันยิ้มเลยมันสร้างยิ้มเลย คนลี เนี่ย อืม ยิ้ม เฮาย่างไฟสักกระดาษหมอ จุดจีรถไง มึงจี้กินได้เราตัวนี้อย่างไร เราซื้อนี่สีเอาพวงมาลัย ปูกระไล่อันนี้กิ้ง รถปู ท่องกันเด้ออายุก็เริ่มมาพอป้ามาทอกสปุนห้องบะโม่เลย กินน้ำเดียวเลยเนาะ อันนี้ไฟนะมึงก็สร้างดังไฟนะมาคุย บูดประธานเดือจิเกี่ยวเขาเลย เกี่ยวเข้าหน้ากิ้งเห็นว่าโอนเอามือเนาะ เราคุยกันเราไปพ่อ เฮาบ่มีเคียงซะเนาะเจอเอามาดูอันนี้ระบบบักกูบีดแกะบักกูชั่วโมงเลยนะจะเอาเบิดเลย ลองแกะซะเบิ่งดู แกะเขาบอกห่อนกินเบอร์อันตั้งออกไปจิพาดิซื้อถ้าบักเลยแกะ นี่อันนี้เห็นเลยนี่นี่ ปอบเอาผ้า โอ้ยจู่เน่จู่เน่เน่จู่เน่ นี่เซาจิยกให้เบิ่งเซาจิแกะให้เบิ่งไหมจับนี่ก็ดู นี่ มานี่ นี่ได้แล้วเป็นตัวนี้ มาผีดูลองสิลองผีจักรี เป็นอะไร แถบบ่ เสียบมัน ไอ้บูเบอร์อันนี้ ปิ้งกันเนาะมาเอามาปิ้งกัน ไอ้บู ปิ้งกัน เป็นเลย เป็นเด้อ อันนี้ขับเยอะ เซาจิเฮ็ดให้เบิ่งไหม เบิ้ง วิธีปิ้งมะกรูด อันนี้เน้นเข้าไป โอ้ตก มึงไอ้ปิ้งมากู เน้นเข้าไป ก็กินอันนี้แม่นปิ้งก่อนแม่น เน้นเข้าไป เขาเผาเด้อไอ้บู อันนี้ก็ได้คือกัน ปิ้งก็ได้ น้องเอาน้องไปเรียนน้องเฮ้ ลูกก็เดินตามมันเอาเจ้าฉัน กันบ่ โอ้อันนี้ไหมมักนี่ไหมเราไหมไหมเอาไปนี่ก็เลยเนาะจี้หมดเลยนะยังเกะ จะกินอะไร ที่กินเราก็เด้อ กินขานี่ได้กินสวย อะไร แซ่บดื้อผมห้อมกึ่งพริกไฟเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ตลก ให้ลุกตลอดไฟมะกูนะ นี่ไอ้บูมันลุกมาเลยนี่นี่ ให้ลุกมาแล้ว นี่ลุกตึมละนี่ เป้อไม่หมดสิ่งกิ้งเนาะ นี่ลุกตึมละนี่ไอ้บูเอาออกไปดูอะทอกเลยทอกเลย ทอกเลยเอามา ไอ้บูไปจับแกปะกูเลยผ่านมาพี่ มึงก็สร้างแกะยัง ไอ้บูเอาปะกูมาทำสบางเลยมักยินนะยังจะฟ้าวอันนี้นะแล้วยังกินผมกันแม่ตัวเสียงน้องผมเก่ง เอาไปได้บวช น้องกิ้งผมเก่ง นี่ โบตกเราเอายัดเข้าไปนั้นไหม เสียงกิ๊ก โอ้ยจับไปก่อนให้เปื้อเลยเดี๋ยว2 อันเนี่ยมาเอามาในซาจิเบิงบัดนี้ เสียงกิ๊ก อันนี้มีแต่2 อัน โอ้ยบุได้ นี่กับอันนี้บ่มี ไอ้บูคงซ้ำมีแต่เดียว อย่างนี่แปด11 12 12บ่มนับเลขเก่ง มาบ่มีหาทัวสิบ้านบ่มี ปื้อ มีแน่อันดูจิบุมีเจ้ารักดูเอาเสา
จี้แต่นี่ก็พอแล้วเนาะทอกลงนี้เนาะนับเบิ่งจำนวนนี้ นี่อันนี้ ตอนนี้ซื้อแม่ไง คือเด้อ อันโด โอ้ค่ะเว้ยรักเอาไปแกะอยู่ละมือตุ้มเฮ้ยเจ้าของกินแล้ว หาย ไอ้บูเป็นซอกภาษาเกาหลีเนี่ยอันเดินเอาจับเจ้าให้ด้วยอยู่นี่ไอ้บูกินเลยได้กิน กระโดด โอ้ยอยู่ไหนเจ้าไอ้บูของ ซิมบ่จะว่ากินอันเดียวต่อ มันเลยกินครบเลยอันนี่จะพบเดี๋ยวกินแบบนี้โอ้แกะเบื่อบูไว้ เอาเกลือสลับเอาเขามาจำนำกันเนาะ เนาะน้ำจิ้ม นี่ตัวสัจจานนี้เลยอันนี้นะน้อยสกิ้ง ไอ้บุญน้องพี่ดีดูไอ้บุญมาไอ้บุญน้องมาสู้แล้วปะอุ้ย นี่ มันอยู่เดี๋ยวอุ้ยเอ๊ะมาจับหมด โอ้สมุนโพน คือจะลิ้นบุญมากูอีกอะ เอาอันโอ้อีเก่ง ได้แค่นี้ ไปเอาหนีไปแม่ก็เสียบหน้า เสียบเท่ ไอ้บุญแทง คือเป็ดตัวไก่ เกี่ยวเขาหน้ามือ จิบคา มาเศร้าจิปุ้งนะ ปุ้ง จะเป็นนัวเกลือให้ยาวเจ้าเขาเอง โตเกลืออันนี้ห้องน้ำผิดมันจับยกเขาจะมาโกงนะจ๊ะ ทุกคนละปันไอเป็นคนตัก สดิ เดี๋ยวถ้าบะหม้อมาก่อนเอา เอาเสื้อมา กินเขาเฝ้าเจ้าเขาเองจะเฝ้า รักตัวเธอมาโบ้เลย หม้อ มา เอาคมสา ไอ้บุรักสุด มืดเราเตือนหานั่งแล้วดูทำกวนเนอะอันนี้นี่ของเสียงกิ้งปันเขายาวสนานี้ เสียงกิ้ง ผมไปย่างอันนี้ปันเขาเยอะ เรื่องกาไฟเลยดูหนู นั่งกินน้ำกัน ราคาไอ้รัก บ่หมดปันคำน้อยได้น้อยได้ใส่บ่หมดดิ มักตึ๊ เอาไว้ดีๆนะมือนะเอาก้อนกินก้อน มาจะออกไปเดินดู เป็นไรโมจะมากูเกวดนะ เขาเกิด เข้มไหมเนี่ยเข้มไหนบ่เข้ม อันลูกก็ความเข้ม หุ้ยกี่เข้มไหนโมนี่แน่บ่เข้มนัวไหมเนาะนี่แน่บ่โมนัวกูว่าแล้วสเปกนัวเด้เมื่อกี้ คำสุดท้ายบนเยอะเนี่ยคำสุดท้ายเลยนะ เพื่อคำคมหน่วยของมันยังเบิ่งบ่โมเฮ็ดเป็นแม่งนี่แน่ กูคำสุดท้ายเลย ว้าวบุญเพื่อญาติมึงเขาในมือ ลุกวันหลังก็ปั่นที่คำ จบเนาะวันนี้เนาะพันดีเนอกินมันอิ่มเนอ